เอาหน้ายันเข้าไปไม่เอาหน้ายันก็เอาฟันกัดกรงอะเนาะเป็นไรอ่ะเอาหน้ายันกรงทำไมอันนี้เอาหน้ายันไม่พอเอ้ยกุ้งกวนกล้องเหรอกวนกล้องเหรอนิ่งถ่ายใกล้เดี๋ยวก็ซูมชนชนกันเอาหน้ายันกล้องเอาหน้ายันกรงด้วยเนี่ยแล้วก็กินเหล็กเอาหน้ายันเข้าไป